ผมมั่นใจว่าหลายๆคนที่กำลังรอคอยตัวเทพตัวใหม่เนี่ยคงจะอยากรู้กันแล้วว่าตัวโลกิเนี่ยมันเก่งไหมนะครับและมันเก่งมากขนาดไหนหลายๆคนอาจจะได้เห็นเทียร์ไปแล้วเดี๋ยวคลิปนี้ผมจะเอาสกิลเนี่ยมาให้คุณผู้ชมได้ดูกันแบบเบื้องต้นก่อนเลยว่าตัวมันเก่งจริงหรือเปล่าหรือแค่เรื่องเล่านั่นเองนะคุณผู้ชมและสำหรับคุณผู้ชมนะครับที่กำลังมองหาร้านลับเติมเกมราคาถูกปลอดภัยไม่รีฟัน เปิดบริการตลอด 24 ชั่วโมง เติมถูกเติมไว ผมขอแนะนำร้านจอนชาวไร่เลยนะครับสำหรับวันนี้ผมก็จะพาคุณผู้ชมมาดูตัวโลกิกันดีกว่านะครับว่าตัวละครมันที่กำลังจะเข้าใหม่เป็นตัว EX สายเวทเนี่ยตัวเนี้ยมันจะเก่งหรือไม่ หรือจะเป็นแค่คำพูดปากต่อปากนะครับผมเนี่ยได้อ่านสกิลมาละแล้วก็ขอสปอยแบบเบื้องต้นทั้งที่ยังไม่ได้เห็นสกิลกันเลยว่า ตัวมันโคตรเก่งนะครับสมสาธารณะที่มันเป็นตัวดาเมจสายเวทแบบ EX เลยนั่นเองถ้าถามเปรียบเทียบแล้วคือมันเป็นตัวแบบอยู่ในเทียร์สูงไปแล้วอะแล้วก็เป็นตัวที่สามารถปั้นมาเล่นเป็นตัวดาเมจได้ตัวมันโคตรโกงเลยนะครับสำหรับสกิลเบื้องต้นไปดูกันที่ทักษะความสามารถพิเศษกันก่อนสำหรับในส่วนของทักษะความสามารถพิเศษของตัวโลกินะครับก็จะเป็นเมื่อพลังชีวิตของผู้ใช้เนี่ยลดลงต่ำกว่า 50%นะครับเป็นครั้งแรกพวกเขานะครับจะเข้าสู่สถานะคงกระพันไม่สามารถถูกโจมตีได้เนี่ยเป็นระยะเวลา 5 วินาทีในช่วงเวลานั้นนะครับพวกเขาหรือก็คือพวกร่างโคลนเนี่ยมันจะมีการฟื้นฟูพลังชีวิตเนี่ย30%นะครับของพลังชีวิตสูงสุดและก็จะมีการสร้างภาพสะท้อนนะครับณตำแหน่งของตนเองสามารถมีภาพสะท้อนเนี่ยได้สูงสุดนะครับ2ภาพในสนามภาพสะท้อนนะครับจะได้รับพลังโจมตี70%นะครับและก็พลังชีวิตเนี่ย60%และคุณสมบัติอื่นๆ100%นะครับของพลังผู้ใช้เป็นระยะเวลา30วินาทีภาพสะท้อนนะครับจะโจมตีพื้นฐานใส่ศัตรูที่อยู่ใกล้ที่สุดเมื่อพลังชีวิตของผู้ใช้นะครับลดลงพวกเขาจะได้รับการสะสมค่าความโกรธเมื่อค่าความโกรธเต็มนะครับพวกเขาจะเข้าสู่สถานะดุร้ายในสถานะดุร้ายนะครับภาพสะท้อนเนี่ยจะใช้สกิลเดียวกันหลังจากที่ผู้ใช้ใช้แล้วก็คือตัวของโรกิเนี่ยสำหรับเปอร์เซ็นต์เลือดมันลด 50%ปุ๊บนะครับมันจะเป็นตัวที่ไม่สามารถโจมตีได้ก็คือเลือดลด50แล้วคุณจะโจมตีเราไม่ได้แล้วนั่นเองและในช่วงระยะเวลา5 วินี้นะครับมันจะมีการฟื้นฟูพลังชีวิตเนี่ย30%ของพลังชีวิตสูงสุดด้วยนั่นหมายความว่ามันก็รีเจนขึ้นมาใหม่ได้เหมือนเดิมและก็จะมีการสร้างภาพสะท้อนหรือก็คือร่างโคลนนะครับให้เปรียบเทียบก็คือคล้ายๆกับร่างโคลนแต่ว่ามันเป็นแค่ภาพสะท้อนจากตัวมันเองอะไรแบบนี้ภาพสะท้อนเนี่ยครับหรือก็คือตัวที่มันอยู่ในภาพสะท้อนเนี่ยมันจะสามารถสร้างดาเมจได้ถ้าค่าความโกรธภาพสะท้อนเนี่ยมันยังไม่เต็มมันจะเป็นการโจมตีพื้นฐานก็คือโจมตีปกติเนี่ยใส่ศัตรูในระยะใกล้ๆไปก่อนนะครับพอในส่วนของภาพสะท้อนค่าความโกรธหรือดุร้ายเนี่ยเข้าได้ปุ๊บนะครับมันจะเปลี่ยนแล้วก็คือร่างหลักเราใช้สกิลอะไรก็ตามร่างสะท้อนจะใช้ตามทั้งหมดนะครับไม่ต้องกลัวมี2ร่างเท่ากับว่าเรามีทั้งหมดเนี่ยตัวโลกิทั้งหมด3ตัวนะครับหมายความว่าถ้าโลกิร่างหลักตีแล้วใช้สกิลร่างรองนะครับหรือก็คือภาพสะท้อนอีก2ตัวมันจะทำในรูปแบบเดียวกันและก็เป็นดาเมจเนี่ยที่เทียบเท่ากับร่างหลักเลยนั่นเองนะครับแต่ต้องเข้าสู่สถานะดุร้ายก่อนนะดังนั้นบอกเลยแค่สกิลเบื้องต้นนี้โหดมากนะถ้าได้แบบว่าเห็นจากเซิร์ฟเวอร์นอกที่เขานิยมปั้นกันเนี่ยคือมันเป็นดาเมจที่ถมสกิลได้เลยจะใส่เป็นเซตเพิ่มโจมตีหรือในส่วนของเซตที่เราไม่ได้ใช้กันนะตอนเนี้ยก็จะเป็นเซตรีคูลดาวหรือก็คือเซตเร่งสกิลนะครับมันไม่ค่อยมีคนใช้แต่ถ้าโลกิมามันเน้นใช้สกิลได้แบบทีๆนี่บอกเลยนะครับว่าโคตรโหดอ่ะคุณผู้ชมแล้วก็ในส่วนการปลดดาวนะครับในตรงเนี้ยจริงๆเราต้องไปอ่านสกิลต่อๆไปก่อนแต่ว่าผมจะอ่านแล้วก็จำไว้เลยนะคุณผู้ชมสำหรับสกิลการปลดดาวของมันนะครับปรมาจารย์แห่งการหลอกลวงเนี่ยสามารถเปิดได้ใช้1ครั้งนะครับเมื่อพลังชีวิตผู้ใช้เนี่ยลดลงนะครับต่ำกว่า 30%เนี่ยเป็นครั้งแรกนั่นเองนะครับก็คือไอ้เจ้าปรมาจารย์จากที่เราจะต้องแบบว่าเสกในส่วนของภาพลวงตาแบบว่าตอนเลือด 50%น่ะในตอนเนี้ยถ้าเลือดเราลดแค่ 30%น่ะยังไม่ถึง 50อ่ะมันก็สามารถที่จะ
เสกภาพลวงตาออกมาได้เลยดังนั้นตัวมันให้พูดง่ายๆว่ามันก็จะต้องทำดาวเนี่ยขั้นต่ำเลยก็คือ1ดาวม่วงนะครับจะต้องให้ได้1ดาวม่วงนะมันถึงจะเสกได้ทั้งหมด2ตัวรวมเป็น3ตัวรวมตัวหลักนั่นเองดังนั้นตัวมันขั้นต่ำคือต้อง1ดาวม่วงแล้วคุณผู้ชมสำหรับสกิลเลเวล3นะครับจะเป็นการเพิ่มคุณสมบัติลดความเสียหายนะครับและสกิลเลเวล4เนี่ยโซ่ตรวนวิญญาณมีผลผลึกที่คงอยู่จนผู้ใช้จะตายเลยนั่นเองนะครับและสกิลเลเวล5นะครับเพิ่มพลังโจมตีตนเองเนี่ย 8% และแปลงพลังชีวิตนะครับเป็นพลังงานเนี่ย 12% เพิ่มอัตราแปลงชีวิตของตนเองนะครับ 20% คือมันก็เป็นการดูดเลือดนี่แหละคือตัวมันเน้นดูดเลือดนะครับดังนั้นไม่ต้องกลัวเลยมันเน้นดูดเลือดแบบเต็มๆนะคุณผู้ชมสำหรับเจ้าตัวโลกิเนาะสำหรับสกิลอัลติเมทของมันนะครับจะเป็นสกิลที่บังคับใช้ทุกสกิลที่ตัวเองนั้นมีเลยนะครับก็คือถ้าเรามีร่างแยกเยอะๆเนี่ยเรากดสกิลอันติทีนึงอ่ะมันจะมีการใช้ทุกสกิลแล้วไอสกิลที่เราใช้ทุกสกิลเนี่ยจะมีการปรับปรุงเวอร์ชันหรือก็คือปรับปรุงทักษะให้มันแข็งแกร่งยิ่งขึ้นอย่างเช่นทักษะแรกเนี่ยมันจะมีการคัดลอกและเผยแพร่เนี่ยในส่วนของสกิลกระสุนนะครับเครื่องหมายชั่วร้ายเวอร์ชันปรับปรุงหรือเวอร์ชันที่เรากดแบบอันติเนี่ยมันจะมีค่าสัมประสิทธิ์ความเสียหายเพิ่มขึ้นนะครับเป็น 1,540% ของพลังโจมตีของตนเองหากเป้าหมายนะครับถูกทำเครื่องหมายสกิลนี้นะครับมีโอกาสที่จะโจมตีติดคริติคอลในอีก 1,500 หรือก็คือติดคริแน่นอน 100% นั่นเองโซ่ตรวนแห่งวิญญาณที่เสริมพลังนะครับค่าประสิทธิ์ความเสียหายที่เพิ่มขึ้นเนี่ยเป็น 950% ของพลังโจมตีตนเองผลของผลึกนะครับขยายออกไปเป็นระยะเวลา10วิจาก6วิเป็น10วิเลยนะและก็สกิลต่อมานะครับก็จะเป็นเพิ่มระยะการโจมตีนะครับเพิ่มค่าความเสียหายเป็น 1,100% ของพลังโจมตีตนเองและก็จะมีการสร้างภาพสะท้อนนะครับที่ตำแหน่งเริ่มต้นตำแหน่งเดียวกันด้วยทุกครั้งที่ยูนิตฝ่ายเดียวกันพ่ายแพ้ผู้ใช้จะได้รับคำอำลา1สแต็กทุกๆคำอำลานะครับ1สแต็กเนี่ยจะเพิ่มความเร็วในการใช้สกิลของผู้ใช้หรือก็คือตัวมันเร่งสกิลนั่นเองนะคุณผู้ชมสำหรับสกิลกระสุนเวทมนต์นะครับเจ้าตัวนี้เนี่ยจะมีระยะเวลาคูลดาวน์อยู่ที่11วินาทีนะครับจะใช้ HP ปัจจุบันของตนเองเนี่ย 20% นะครับเพื่อปล่อยเวทมนต์มิสไซล์ใส่ศัตรูล่างเงาที่อยู่ใกล้ที่สุดสร้างความเสียหายนะครับ 825% ของพลังโจมตีของผู้ใช้และทำเครื่องหมายนะครับเป็นระยะเวลา8วินาทีสกิลนี้นะครับยังแปลง HP ของผู้ใช้เนี่ย 60% นะครับเป็นความเสียหายเวทมนต์ด้วยสกิลนะครับที่ผู้ใช้เนี่ยหรือร่างสะท้อนใช้โจมตีเป้าหมายที่ถูกทำเครื่องหมายจะไม่สนในส่วนของการป้องกันเวทมนต์เนี่ยของเป้าหมายทั้งหมด 40% นะครับเอฟเฟกต์นี้ไม่สนป้องกันในส่วนของเวทมนต์เลยอะทั้งหมด 40% นั่นเองนะครับถือว่าเยอะมากๆนะและก็ในส่วนสกิลต่อมานะครับก็จะเป็นสกิลฝาแฝดที่อยู่ด้านหนึ่งนะครับสำหรับไอ้สกิลนี้จะใช้พลังชีวิตปัจจุบันตัวเองเนี่ย 30% นะครับพุ่งชนศัตรูที่อยู่ใกล้ที่สุดนะครับและมีการสร้างภาพสะท้อนเนี่ยสร้างความเสียหายเวทมนต์เท่ากับ 655% ของพลังโจมตีแก่ศัตรูในรัศมีวงกลมขนาดกลางรอบเป้าหมายและลดพลังป้องกันเวทมนต์ลงด้วยนั่นเองนะครับซึ่งสกิลนี้ก็จะเป็นสกิลเน้นๆสร้างภาพสะท้อนนะครับแล้วก็จะมีดาเมจไปในตัวแต่มันจะมีการหัก HP ที่ค่อนข้างหลายสกิลอยู่แต่ตัวมันไม่ต้องกลัวตัวมันมีแปลง HP ค่อนข้างเยอะหรือก็คือดูดเลือดค่อนข้างเยอะไม่ว่าจะเป็นตัวรองตีหรือจะเป็นร่างหลักตีอ่ะมันดูดเลือดได้เรื่อยๆนะครับพอเลือดเสียไปเราปล่อยสกิลมันก็ดูดแล้วดูดคืนเข้าใจป่ะดังนั้นไม่ต้องกลัวเรื่องการที่เราจะใช้ HP แล้วแบบมันจะต้องแบบลดเลือดตลอดไปเนี่ยมันไม่ใช่นะครับเราดูดเข้ามาก็เท่าเดิมแล้วอะไรแบบนี้นี่เองนะคุณผู้ชมดังนั้นนะครับก็จะเป็นแบบนี้เลยและสกิลต่อมานะครับก็จะเป็นสกิลห่วงโซ่วิญญาณสำหรับสกิลนี้เนี่ยจะมีการปล่อยเวทมนต์ต่อเนื่องใส่เป้าหมายเดียวสร้างความเสียหายนะครับเวทมนต์เท่ากับ 610% ของพลังโจมตีผู้ใช้เป็นระยะเวลา3วินาทีหลังจาก3วินาทีนะครับความสามารถพิเศษของเป้าหมายเนี่ยจะถูกผลึกนะครับและก็จะผลึกเนี่ยยังคงอยู่เป็นระยะเวลา6วินาทีแล้วถ้ามีการบูสต์กับตัวอันติไปด้วยมันจะได้10วิใช่ไหมที่ผมอ่านให้ฟังเห็นไหมว่าตัวละครมันเก่งมากนะมีการผลึกด้วยนะครับความสามารถใช้บ่ได้เลยเด้อ
เป็นไงบ้างสำหรับเจ้าตัวโลกินะครับสำหรับตัวนี้เนี่ยเราอาจจะต้องเล่นเร่งสายสกิลให้มันนะครับให้มันได้อันติให้มันได้อะไรบ่อยๆเพราะว่าเราจะต้องมีการเร่งเสกในส่วนของตัวร่างที่เป็นร่างเงาออกมานะครับให้มันได้ทั้ง2ตัวเลยทีเนี้ยรวมตัวหลักด้วยมันจะเป็นทั้งหมด3ตัวแล้วหลังจากนี้นะครับเราก็จะต้องเก็บในส่วนของค่าความโกรธเนี่ยให้ตัวร่างเงาเราอ่ะมันได้เข้าสู่สถานะดุร้ายพอหลังจากเข้าสู่สถานะดุร้ายแล้วเราใช้สกิลอะไรไอ้ร่างหลัก2ตัวนั้นจะใช้ตามกันหมดเลยและดาเมจสกิลที่ใช้จะเทียบเท่ากับร่างหลักเราเลยนั่นเองนะครับซึ่งมันเป็นอะไรที่โหดมากๆคือผมบอกเลยว่าโคตรโหดอะแต่ว่าผมอยากจะลองปั้นสัก1 ดาวแดงคือถ้าเราคิดอีกมุมมองหนึ่งก็คือตัวละครมันน่ะจะเป็นสายเขียวนะครับหรือก็คือสายล่มนะครับแล้วก็จะเป็นมังกรสายกระดูกนะครับที่มันอาจจะไปซ้ำกับตัวจริงนั่นเองนะคุณผู้ชมติดอย่างเดียวเลยแต่ดาเมจมันเนี่ยบอกเลยนะครับว่าเวอร์แล้วก็สนุกมากแต่ทีนี้ตัวละครมันเนี่ยแบบมีสกิลที่แตกต่างมันเล่นได้สนุกอันนี้คือเรื่องที่ดีเราอาจจะเอามาปั้นเป็นทีมที่3ได้เหมือนกันเนาะก็จะเป็นประมาณนี้เลยเดี๋ยวเราคุยกันใต้คอมเมนต์ดีกว่านะครับว่าเนี่ยมันเก่งไหมจากที่ผมได้อ่านสกิลเบื้องต้นให้คุณผู้ชมได้ฟังไปนั่นเองเนาะสำหรับคลิปนี้คงจะต้องขอตัวลาคุณผู้ชมไปก่อนแล้วสวัสดีครับ